คนกรุงเทพคงชอบนะอากาศอย่างเนี้ยเสียงดังดีถ้าคนบ้านนอกไม่ชอบหนาวปีหนึ่งก็เร็วนะแป๊บเดียวจะสิ้นปีแล้วเราคอยทบทวนตัวเองประเมินตัวเอง1 ปีที่ผ่านมาหรือ3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราได้อะไรบ้างมีบุญเยอะหรือมีบาปเยอะสำรวจตัวเองดูบุญก็บุญระดับไหนบุญที่ถึงระดับประกอบด้วยสติปัญญาเนี่ยเป็นกุศลพังบุญก็พาให้เรามีความสุขกุศลจะพาเราพ้นทุกข์คนละระดับกันกุศลมันลดละกิเลสบุญมันสร้างความดีคนละอย่างเวลาเราทำอะไรดีๆเราได้บุญเรามีความสุขใจอิ่มใจเวลาเจริญกุศลได้สิ่งที่สูงกว่านั้นได้ลดได้ละกิเลสถือศีล5ไว้นะมีกุศลเยอะเลยเรามีเมตตาไม่ทำร้ายคนอื่นไม่ทำร้ายสัตว์อื่นเลยใจเป็นกุศลมีความสุขสงบสุขทุกวันนี้ต้องเจริญเมตตาให้มากไม่งั้นเราอ่านข่าวขึ้นมานะเราร้อนมีแต่เรื่องไม่ค่อยถูกใจมันก็ทุกฝ่ายที่เชียร์ฝั่งนี้อ่านข่าวฝั่งโน้นก็ไม่ถูกใจพวกฝั่งโน้นมาอ่านข่าวฝั่งนี้ก็ไม่ถูกใจมีแต่เรื่องร้อนๆทั้งนั้นเราไปห้ามความคิดคนอื่นห้ามการกระทำคนอื่นเราทำไม่ได้ห้ามคำพูดของคนอื่นเลยเราห้ามมันไม่ได้เรารักษาใจของเรามองคนอื่นมองสัตว์อื่นมองฝ่ายตรงข้ามอะไรมองอย่างเพื่อนเราแต่ละคนเขาก็มีความทุกข์ของเขานะทำไมเขาต้องออกมาดิ้นพล่านเขามีทุกข์เคยเห็นปลาถูกทุบหัวไหมปลาช่อนดิ้นเล่านะบิดไปบิดมามันมีความทุกข์มนุษย์ทั้งหลายมันก็มีความทุกข์มันดิ้นเล่าไปน่าสงสารถ้าใจเราสงสารนะมันก็ไม่โกรธแล้วใจไม่โกรธใจก็ร่มเย็นไม่ได้เป็นศัตรูอะไรกับใครเห็นคนบางคนเขามีมิจฉาทิฏฐิอะไรเงี้ยน่าสงสารเขาไม่มีโอกาสได้ฟังธรรมก็ยังมีมิจฉาทิฏฐิไม่เชื่อบุญเชื่อบาปไม่เชื่อพระพุทธเจ้าอะไรเงี้ยถ้าเราโกรธเนี่ยเราไม่ใช่ลูกศิษย์พระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าท่านสอนถึงขนาดนี้นะว่าถ้าเราโกรธตอบคนอื่นเราเลวกว่าเขาอีกอย่างพวกเราเนี่ยไปอ่านข่าวโจมตีสถาบันโจมตีอะไรเราโกรธหรือข่าวไม่รักชาติอะไรเงี้ยเราโกรธข่าวดูถูกศาสนาเราก็โกรธอะไรเงี้ยก็เราว่าเราเป็นคนดีแต่พอถูกกระตุ้นเขาหน่อยเราก็โกรธ
คนที่เขาออกมาโจมตีสิ่งต่างๆนะจิตเขามีโทสะมีโมหะเขามีกิเลสแต่เขาไม่เห็นในขณะที่พวกเรารู้ว่าความโกรธไม่ดีแต่เราก็ยังโกรธเรายังทำอีกนะพระพุทธเจ้าถึงสอนคนที่โกรธตอบเขานะชั่วนะไม่ใช่ไม่ชั่วกว่าคนโกรธทีแรกซะอีกไอ้นั่นมันไร้เดียงสาเรารู้เรื่องแต่ว่าทำแบบเดียวกับเขาไม่เหมาะกับการเป็นนักปฏิบัติพยายามฝึกใจของเรานะให้มีความเมตตาวิธีฝึกใจให้เมตตานะขั้นแรกเลยเรามองคนที่เราชอบมองสัตว์ที่เราชอบอย่างเราเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเงี้ยใจเราชอบใจเราอ่อนโยนคอยสังเกตใจไปใจมันรู้สึกอ่อนโยนเวลาใจอ่อนโยนมีความสุขนะใจดุร้ายกระหายเลือดไม่มีความสุขเริ่มต้นฝึกความเมตตาก็ฝึกจากสิ่งที่เรารักซะก่อนเรารักแมวตัวนี้นะเลี้ยงแมวเวลาอยู่กับแมวนะเมตตาแมวสงสารแมวอยากให้แมวมีความสุขอยากให้แมวไม่ทุกข์ไม่ทุกข์ก็พาไปหาหมอใจไม่อ่อนโยนพยายามฝึกตัวเองให้ใจมันรู้จักอ่อนโยนบ้างใจมันแห้งแล้งแข็งกระด้างภาวนายากใจที่นุ่มนวลอ่อนโยนก็เหมือนฟองน้ำดูดซับน้ำได้ดีใจแข็งกระด้างเหมือนก้อนหินไม่อมน้ำน้ำไปลาดใส่ก็ไปหมดใจที่อ่อนโยนกระแสธรรมะอันเยือกเย็นไหลลงมาใจก็อิ่มใจก็เต็มขึ้นมามีความสุขใจกระด้างกระแสธรรมะไหลมาก็ไหลไปหมดเลยไม่มีดีไม่มีเหลืองั้นเราพยายามนึกถึงคนที่เรารักนะสัตว์ที่เรารักนึกถึงเขาในทางที่ดีนึกถึงเขาแล้วเรามีความสงบสุขมีความสบายใจถัดจากนั้นก็ฝึกให้ละเอียดขึ้นไปอีกมองคนที่เราไม่รักไม่เกลียดทีแรกเรามองคนที่เรารักก่อนนะแล้วเราก็เจริญเมตตาปรารถนาให้เขามีความสุขปรารถนาให้เขาพ้นทุกข์ปรารถนาให้เขามีความสุขนี่คือการเจริญเมตตาปรารถนาให้เขาพ้นทุกข์นี่คือการเจริญกรุณาทำไปด้วยกันเวลาคนที่เราชอบเฉยๆยังไม่มีความสุขเนี่ยเราก็ปรารถนาให้เขามีความสุขมีความปรารถนาดีเวลาเขามีความทุกข์เราก็ปรารถนาดีอยากให้เขาพ้นทุกข์ฝึกอย่างนี้ตั้งความปรารถนาดีในคนอื่นในสัตว์อื่นเนืองๆต่อไปก็เป็นคนที่กลางๆที่เราเฉยๆไม่รักไม่เกลียดเราก็มีความปรารถนาดีกับเขานะก็ฝึกจนใจเราคุ้นเคยที่จะมีความปรารถนาดีกับคนอื่นกับสัตว์อื่นแล้วเนี่ยก็ค่อยๆมองคนที่เราไม่ชอบเอาที่ไม่ชอบน้อยก่อนนะถ้าเริ่มจากที่เราเกลียดเลยเนี่ยพอนึกถึงนะปรารถนาดีเหมือนกันจงเป็นสุขเถิดนะฟังแล้วมันจะฆ่าเขาอยู่แล้วนะใจมันไม่เมตตามันไม่ได้ปรารถนาดีจริงฝึกจากของง่ายที่เราปรารถนาดีง่ายคือคนที่เราชอบก้าวต่อไปก็คนที่เราเฉยๆไม่รักไม่เกลียดขั้นแอดวานซ์ก็คนที่เราไม่ชอบ
คนที่เราไม่ชอบเนี่ยอยู่ๆไปตั้งความปรารถนาดีนะมันไม่หายโมโหหรอกมันมีศัพท์มีคำหนึ่งที่ดีนะคือเอาใจเขามาใส่ใจเราหลวงพ่อเคยโกรธคนคนหนึ่งนะตั้งแต่หลวงพ่อเป็นโยมเคยโกรธว่าทำไมเป็นอย่างนี้แล้ววันหนึ่งหลวงพ่อลองเฉลียวใจเขาเป็นงี้เพราะอะไรนะเพราะตั้งแต่เด็กๆเนี่ยเขาอยู่ในสภาพแวดล้อมที่น่ากลัวเกิดในยุคสงครามโลกทิ้งระเบิดโกบุรีก็ไปตายอยู่แถวบ้านเขาแหละนะเชื่อไหมโกบุรีมันไม่มีไม่เชื่อก็เพี้ยนแล้วบ้านอยู่ฝั่งต้นนะระเบิดลงดึกๆอะไรเงี้ยโอ้นอนอยู่ดีๆพ่อแม่ก็พาวิ่งหนีลงไปอยู่ในท้องร่องสวนมันไปแช่น้ำในท้องร่องสวนนะยุงก็กัดอะไรเงี้ยทรมานกลัวก็กลัวระเบิดลงนะตุ้มนะแผ่นดินเนี่ยสะเทือนเพราะฉะนั้นชีวิตเนี่ยมันฝังใจกับความหวาดกลัวโตขึ้นมาก็มีแต่ความกังวลมีแต่ความหวาดกลัวติดอยู่อย่างทำงานเนี่ยก็กลัวไม่ดีทำอยู่นั้นแล้วทำแล้วแก้แล้วแก้อีกไปที่แรกเราก็โมโหนะทำงานไม่รู้จักจบทำงานด้วยแล้วเหนื่อยแล้วเกินอะไรพอพิจารณาไปว่าทำไมเขาเป็นอย่างนี้รู้เหตุรู้ผลแล้วสงสารนะสงสารพอความสงสารความเมตตาเกิดขึ้นความโกรธก็ไม่มีความโกรธมันเหมือนของสกปรกเหมือนน้ำเน่าความเมตตาเป็นน้ำใสสะอาดค่อยๆไหลเข้าไปแทนที่ไล่ที่น้ำเน่าออกไปเรื่อยๆไล่ทีแรกก็ยังไม่หมดหรอกก็ไปปนกับน้ำเน่าไล่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆในสุดก็หมดเหลือแต่น้ำสะอาดน้ำสกปรกไม่มีแล้วเนี่ยพยายามฝึกใจของเรานะอย่างที่หลวงพ่อบอกเนี่ยมองคนอื่นมองสัตว์อื่นด้วยความเป็นมิตรด้วยความปรารถนาดีถ้าโกรธเขาก็ลองพิจารณาถึงเหตุผลที่เขาต้องเป็นอย่างนี้อย่างเราโกรธเด็กว่าทำไมนะดูถูกพระพุทธเจ้าอะไรเงี้ยหรือผู้ใหญ่ดูถูกพระพุทธเจ้าเราโกรธถ้าเรารู้ว่าเขาไม่ได้เรียนรู้ว่าพระพุทธเจ้าดียังไงเขาไม่เข้าใจเขาก็พูดไปตามความรู้สึกนึกคิดของเขาเป็นโทษเป็นภัยกับตัวเขาเองเป็นโทษเป็นภัยไปถึงคนอื่นที่ฟังแล้วเชื่อตามเป็นโทษเป็นภัยไปถึงพวกเราด้วยที่ฟังแล้วโกรธนะใจมันเหมือนมียาพิษอยู่ในใจตัวเองก็แสดงออกทางกายทางวาจาออกมาก็แพร่พิษไปสู่คนอื่นสัตว์อื่นด้วยโทษที่มีขึ้นมานั้นมันเลยร้ายแรงมากร้ายแรงเมื่อตนเองเป็นมิจฉาทิฏฐิและยังเผยแพร่มิจฉาทิฏฐิออกไปนะเป็นโทษที่ร้ายแรงพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าท่านไม่เคยเห็นสิ่งใดมีโทษเท่ากับมิจฉาทิฏฐิเนี่ยเราดูเขามีมิจฉาทิฏฐินะเพราะเขาไม่ได้เรียนเขาไม่มีโอกาสอย่างพวกเราได้ฟังธรรมได้ลงมือปฏิบัติธรรมได้เห็นผลจากการปฏิบัติธรรมเรามาฟังหลวงพ่อเนี่ยก็ได้ฟังวิธีปฏิบัติเราไปลงมือปฏิบัติแล้วเราจะได้เห็นผลของการปฏิบัติพอเราเห็นผลเรารู้ว่าความทุกข์ของเราน้อยลงความทุกข์ของเราสั้นลงนี่ทำตามหลักสูตรของพระพุทธเจ้าแล้วความทุกข์ก็น้อยลงความทุกข์ก็สั้นลงเคยทุกข์นานก็เหลือทุกข์แป๊บๆเดี๋ยวก็หายแล้วแน่ใจมันก็เกิดศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าเพราะเห็นจริง
ว่าสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนให้เราปฏิบัติเนี่ยทำแล้วจิตใจเราร่มเย็นเป็นสุขใจเราไม่เร่าร้อนใจเราไม่ทุกข์ได้จริงอันนี้ยังไม่ต้องพูดถึงขั้นว่าได้มรรคได้ผลนะถ้าได้มรรคได้ผลเนี่ยจะไม่มีความลังเลสงสัยอีกเลยถ้ายังไม่ได้มรรคผลก็ยังอาจจะลังเลสงสัยในพระพุทธเจ้าขึ้นมาเป็นระยะบางวันก็นับถือบางวันก็ไม่นับถือวันไหนพระพุทธเจ้าขัดผลประโยชน์เราไม่นับถืออย่างเราเจ้าชู้เงี้ยถ้าพระพุทธเจ้าพูดเรื่องอื่นเจริญเมตตาเยอะๆอะไรเงี้ยแหมฟังแล้วรื่นหูพอพระพุทธเจ้าบอกให้อย่าไปเจ้าชู้ให้สันโดษเรียกสัทธารสันโดษนะพอใจในคู่ของเราอะไรเงี้ยฟังแล้วขัดผลประโยชน์เนี่ยชักจะไม่ชอบพระพุทธเจ้าแล้วนั่นศรัทธาของปุถุชนนะยังเป็นศรัทธาที่กลับกรอกอยู่นะยอกย้อนกลับกรอกค่อยๆฝึกไปแล้วก็จะศรัทธาแน่นแฟ้นมากขึ้นการฝึกก็ถือศีล5ไว้นะแล้วก็ปฏิบัติธรรมดูจิตดูใจได้ก็ดูไปนะดูจิตไม่ได้ก็ดูกายดูจิตดูกายไม่ได้ทำความสงบอะไรเงี้ยทำความสงบไม่เป็นสักอย่างทำอะไรก็ไม่เป็นนะก็ลองหัดเจริญเมตตาดูการเจริญเมตตาจะทำให้เราได้สมาธินะการเจริญเมตตาเนี่ยจะได้สมาธิสูงมากนะถึงขั้นอรูปฌานได้เราก็วางใจนะไม่เป็นปฏิปักษ์กับสิ่งแวดล้อมไม่เป็นปฏิปักษ์กับคนอื่นไม่เป็นปฏิปักษ์กับสัตว์อื่นมองทุกสิ่งทุกอย่างด้วยสายตานะของผู้ปรารถนาดีเหมือนพ่อแม่มองดูลูกนะมองคนอื่นมองสัตว์อื่นนะด้วยสายตาแบบที่พ่อแม่มองดูลูกใจมีความเมตตาอยู่นั้นหรือจะบริกรรมช่วยก็ได้ยังมองไม่ออกนะบริกรรมเมตตาคุณังอรหังเมตตาอะไรเงี้ยอะไรก็ได้เวลาเราเจริญเมตตาไปใจก็ไม่เป็นศัตรูกับคนอื่นไม่เป็นศัตรูกับสัตว์อื่นสิ่งอื่นใจมันเย็นใจมันร่มใจมันค่อยๆสงบลงไปนะที่รวมลงไปเนี่ยโลกธาตุดับโลกมันก็ยังอยู่อย่างนี้แหละแต่จิตตามตัดความรับรู้ของโลกไปไม่เชื่อมต่อกับโลกร่างกายก็หายไปเหลือแต่จิตดวงเดียวมีแต่ความเมตตาชุ่มฉ่ำเบิกบานแผ่ไพศาลไม่มีขอบเขตไม่มีประมาณนะสดชื่นจิตถอยออกจากสมาธินะมีความสุขอยู่อีกนานเลยหลายวันเลยเพราะตรงนี้มันถึงอรูปฌานก็อรูปฌานเวลาเราเจริญเมตตาเนี่ยจิตมันรวมลงมีเมตตาไปเลยมันไม่มีมีแสงอะไรขึ้นมาหรอกนะมีแสงอะไรต่างๆยังเป็นรูปอยู่ไม่มีแสงไม่มีอะไรงั้นสมาธิถ้าเจริญเมตตาไปเนี่ยไม่มีดวงสว่างปฏิภาคนิมิตเลยไม่มีแต่อย่างลมหายใจหรือกสิณดินน้ำไฟลมกสิณสีเหลืองสีเขียวสีแดงสีขาวอะไรพวกนี้มันจะมีดวงนิมิตขึ้นมาหรือดูศพเพ่งศพไปเรื่อยนะมองศพไปเรื่อยทีแรกศพก็เป็นศพนะดูไปนะว่าจิตมันสงบลงไปนะมันไม่รู้สึกว่าสกปรกอีกต่อไปแล้วจิตมันถอนความรู้สึกที่อินว่ามันสกปรกอะดูไปนะศพนั้นก็ใสขึ้นเรื่อยๆใสสว่างแล้วก็รวมเป็นดวงกลมๆขึ้นมาเหมือนกันเป็นปฏิภาคนิมิตได้เหมือนกันถ้าไม่รวมถึงขนาดนั้นนะใจก็ไม่รังเกียจ
หลวงพ่อเคยตอนเป็นโยมนะเคยไปวัดแห่งหนึ่งไปทุกเดือนนะไปกราบหลวงพ่อพุธฐานิโยครูบาอาจารย์องค์หนึ่งหลวงพ่อพุธเนี่ยสอนกรรมฐานเนี่ยด้วยภาษาที่ทันสมัยนะหลวงพ่อก็สอนด้วยภาษาทันสมัยอย่างท่านนั่นแหละนะแต่ภาษายุคนี้มันก็พัฒนาต่อไปอีกนะท่านมาฟังเด็กยุคนี้พูดท่านคงฟังไม่รู้เรื่องนะท่านสอนทันสมัยตอนเดินเข้าวัดท่านเดินเข้าไปนะโอ้โหขี้หมาเต็มถนนเลยนะทางเดินเนี่ยทางนี้ก็มีอีกฟุตหนึ่งทางนี้ก็มีถัดไปอีกฟุตหนึ่งก็มี หมานี่ขี้เก่งนะเกลื่อนไปหมดเลยนะถนนหนทางอะไรนะเราเดินไปก็หือไปเรื่อยนะใจหืออย่าแหยงพวกเรากินข้าวยังกินข้าวแล้วใช่ไหมจะได้เล่าต่อมันมีอยู่กองหนึ่งเปียกๆยังเปียกอยู่เลยนะแสดงว่ามันปล่อยออกมาไม่นานหรอกก็มีพยาธิชัยยุบอยู่ในกองเอือนะใจเนี่ยสุดยอดเลยอันเนี้ยอันอื่นนะแห้งบ้างเปียกบ้างนะแต่อันเนี้ยมันแถมหนอนด้วยนะแล้วอย่างเงี้ยแล้วจิตเนี่ยนะตาเราเนี่ยไม่อยากดูแล้วแต่จิตนะมันพุ่งเข้าใส่เลยนะมันคล้ายๆตัวเราเนี่ยจมลงไปในกองขี้หมากองนั้นเลยนะความรู้สึกมันเป็นอย่างนั้นนะเพราะตัวที่รู้สึกมันคือจิตนี่มันถอดออกจากกายเนี่ยพุ่งลงไปในกองขี้หมานั่นแหละไปอยู่ในนั้นเลยนะแล้วพอมันถอนออกมาเนี่ยมันมีความรู้สึกเลยว่าขี้หมาเนี่ยมันเหมือนแห้งลงฉับพลันไปเลยนะกลายเป็นดินเฉยๆเนี่ยจิตมันเห็นแต่จริงๆมันยังเปียกยังมีหนอนอย่างเดิมแหละจิตมันเห็นอย่างนั้นเองใจไม่มีความรังเกียจนะใจก็สงบสุขใจมีความรังเกียจคือใจมีโทสะนะเนี่ยใจหมดความรังเกียจมีความสงบสุขนะเดินหลบหลีกขี้หมาไปอย่างมีความสุขนะไปจนถึงกุฏิหลวงพ่อก็เข้าไปกราบท่านก็ถามง่ายนักปฏิบัติวันนี้เป็นไงบ้างบอกมาได้ครูที่วัดหลวงพ่อนี่แหละนะจิตมันพุ่งลงไปที่ขี้หมาแล้วมันไปแยกดินส่วนดินน้ำส่วนน้ำลมส่วนลมอะไรเงี้ยนะมันลงไปแยกธาตุกองขี้หมาจิตมันทำเองแหละนะพอแยกหมดเลยมันสลายตัวไปนะท่านบอกนักปฏิบัติเป็นอย่างนี้แหละจิตมันมีสมาธิแล้วมันก็แยกธาตุให้ดูได้นะธาตุดินโสโครกไหมธาตุดินไม่ได้โสโครกธาตุน้ำก็ไม่ได้โสโครกธาตุลมก็ไม่ได้โสโครกธาตุไฟก็ไม่ได้โสโครกมันสักแต่ว่าธาตุเท่านั้นเองนี่ใจเรามีความสำคัญมั่นหมายไว้นี่ขี้หมาอย่างเงี้ยนะนี่ซากศพอย่างเงี้ยใจก็รังเกียจพอใจรังเกียจใจต่อต้านใจมีความทุกข์พอเห็นมันเป็นดินน้ำไฟลมไปนะมันก็ไม่ทุกข์ละหรือเราโกรธใครสักคนเราเห็นเขาเป็นดินน้ำไฟลมได้นะก็ไม่ทุกข์หรอกแต่ตัวนี้ดูยากต้องจิตทรงสมาธิจริงๆถึงจะเห็นแยกธาตุแยกขันธ์ออกไปนะธาตุดินน้ำไฟลมแยกออกไปนะแต่ถ้าเรายังทำอย่างที่หลวงพ่อบอกไม่ได้ก็ไม่ต้องตกใจนะพยายามคิดถึงคนอื่นคิดถึงสิ่งอื่นในแง่ดีเห็นขี้หมามีไส้เดือนอยู่เนี่ยดีใจกับหมานะปล่อยไส้เดือนออกไปได้ส่วนหนึ่งแล้วนะหมาคงมีความสุขมากขึ้นแล้วล่ะนะพอเดินไปเจอเจ้าตัวโอ้โหขี้เลือนน้ำเหลืองเยิ้มเลยนะชักจะเอาอีกแล้ว กลัวมันมาสีหลวงพ่อเนี่ยเดินไปไหนมาไหนเนี่ยนะพวกสัตว์มันชอบเข้ามาหากระทั่งงูนะชอบเข้ามาหาเราเนี่ยไม่ได้อยากให้มันมาหาเลยนะตัวมันเปื้อนสกปรกมากตัวเป็นขี้เลือนอะไรเงี้ยชอบมาสีแข้งสีขาเราก็ต้องอดทนจะไปดุด่าว่ากล่าวมันนะก็สงสารมันนะมันก็ลำบากอยู่แล้ว
ใครๆก็เกลียดมันนะมันต้องการความรักนะสัตว์นะเนี่ยพอรู้สึกอย่างนี้นะก็ไม่เกลียดมันละหาอะไรให้มันกินได้แต่นะหาไม้มาฟาดกระบาลมันอย่างเงี้ยแต่พอเอาใจเขามาใส่ใจเราโอ้มันเป็นขี้เลือนนะน้ำเหลืองไหลคนรังเกียจไปไหนคนก็ไล่เคยอยู่ในบ้านมีเจ้าของพอเป็นขี้เลือนเขาก็ไล่ออกจากบ้านนะข้าวปลาไม่ได้กินผอมดูแล้วน่าสงสารเพราะความสงสารเกิดเนี่ยความเมตตากรุณาเกิดขึ้นมาเนี่ยโทสะมันหายเองไม่ต้องมารยาทำเป็นคนใจเมตตาหรอกมันเมตตาเองรู้จักมารยาเมตตาไหมมารยาทำเป็นเมตตาพี่น้องประชาชนที่รักรักพ่อมึงมันรักซะที่ไหนอ่ะนะท่านประธานที่เคารพแล้วก็ด่าประธานเลยนะไม่ใช่เมตตานะเนี่ยถ้าเราอย่างหมาขี้เลือนมานะเราใจเรารู้สึกสงสารมันนะมันลำบากอยู่แล้วล่ะมันต้องการความรักนะแต่เราก็ได้ให้ความเกลียดชังกับมันเหมือนที่คนอื่นเขาให้มันอะไรเงี้ยน่าสงสารอย่างสมมติเราเกิดไม่สบายเป็นขี้เลือนขึ้นมานะไปไหนคนก็เกลียดเนี่ยเราต้องเศร้าใจมากเลยเนี่ยวิธีเจริญเมตตานะมองเขานะมองเขาด้วยใจที่เข้าใจนะเรื่องเอาใจเขามาใส่ใจเราพอความเมตตาเกิดเนี่ยสมาธิเกิดทันทีเลยจิตสงบสุขนะบางทีมันพาสข้ามปิติสุขไปเลยนะขึ้นอุเบกขาเลยนะเพราะเมตตาเนี่ยจะได้สมาธิที่สูงมากถ้าอุเบกขาเนี่ยสูงกว่าเมตตาอีกขั้นหนึ่งอุเบกขาแต่พวกเราสอนเรื่องอุเบกขาจะไม่เข้าใจยากอย่างเมตตาเนี่ยที่หลวงพ่อพูดมายังพอเข้าใจนะอุเบกขากับใจไม้ไส้ระกรรมอุเบกขากับไม่รู้ร้อนรู้หนาวเนี่ยคนมันแยกไม่ออกเห็นคนถูกรถทับก็เฉยนะหรือคนตกน้ำช่วยได้ก็ไม่ช่วยนะอุตส่าห์ปลอบตัวเองสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมถ้ายังไม่ถึงวาระที่ต้องตายเดี๋ยวมันก็ขึ้นได้เองแหละนะอุเบกขานะอุเบกขาแบบนี้มาเอาแข้งไปเถอะนะไม่ต้องเอาขาหรอกนะงั้นตัวเรื่องอุเบกขาเนี่ยภาวนายากมันสูงขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะเอาเมตตานี่แหละมองคนอื่นมองสัตว์อื่นด้วยความเมตตาด้วยความกรุณาใจมันเกิดความรู้สึกเป็นมิตรใจมันเกิดรู้สึกสงสารอะไรเงี้ยใจเราก็ไม่เป็นพิษเป็นภัยกับเขาแล้วเขาก็ไม่มาเป็นพิษเป็นภัยกับเราค่อยๆฝึกหลวงพ่อเคยเจองูเห่านะงูเห่าพอดีน้ำมันท่วมที่บ้านน้ำท่วมงูเห่าตามน้ำมาเพิ่งรู้นะงูก็ว่ายน้ำเก่งนะถ้างูมาเอาน้ำฉีดมันคงไปไม่ใช่หรอกมันร่าเริงเลยนะชูเพียงเอาน้ำไปฉีดแบให้มาเนี่ยมันมาเนี่ยมันเห็นเราน้ำชูทีแรกมันตกใจมันชูพอแผ่เมตตาไปนะแผ่เมตตาแล้วมันหัวลงพอเราหยุดแผ่เอาไม้มาเขี่ยมไปที่อื่นดีไหมเนี่ยคิดร้ายกับมันแล้วมันชูใหม่นะแม้มันแสนรู้จริงๆเลยนะพอแผ่เมตตาไปก็หดลงไปอีกในสุดเรามึงอยากอยู่ก็อยู่กูไปที่อื่นดีกว่านะมาอีกทีก็ไม่อยู่ละอีกทีหนึ่งบวชอยู่ที่สวนโพมีงูเห่าสวยเห็นไหมใจมันรู้สึกงูนี่สวยตัวเนี้ยดำนะดำอย่างกับนิลเลยนะสมเป็นงูเมืองกาญมีนิลเยอะเวลาถูกแดดนะสะท้อนเป็นแสงสีรุ้งเลยนะสวยจริงๆไม่ได้แกล้งสวย
หลวงพ่อนั่งเก้าอี้หินอยู่เหมือนที่ตั้งอยู่ข้างหน้าศาลาเนี่ยเก้าอี้พวกนี้ยกมาจากสวนโพเพราะมันล้างแล้วนะตอนนั้นออกมาไม่มีพระอยู่ถ้าปล่อยทิ้งไว้ชาวบ้านก็มายกไปหมดบาปเปล่าๆเอามาไว้วัดเนี่ยขอหลวงปู่สุจินนะขอของมาที่นี่หลายอย่างนะพระพุทธรูปนี่ก็ขอมาจากสวนโพนั่งอยู่บนเก้าอี้นั่นแหละงูมันก็มานะมันก็เลื้อยเที่ยวหาสัตว์ข้างหน้าเนี่ยมันเป็นกองใบไม้กองอะไรนะงูมันพยายามมุดเผื่อจะเจอกบเจอเขียดนะมุดใกล้เข้ามานะใจเรารู้สึกงูสวยเว้ยมันลืมกลัวนะรู้สึกงูสวยใจเราร่มเย็นงูนี่เชื่องงูเข้ามาเรื่อยห่างขาเราคืบหนึ่งอะไรเงี้ยก็ไม่ว่าอะไรต่างคนต่างไม่ว่านะเราก็ดูมันไม่ว่าเราอยู่แล้วมันพูดไม่ได้แต่เราไม่ว่ามันแน่ใจที่ไม่เป็นศัตรูนะไม่เป็นศัตรูมันร่มเย็นสัตว์มันมีสัญชาตญาณที่รู้ได้ว่าคนไหนร่มเย็นอย่างบางบ้านเนี่ยหมาก็ไม่กล้าเข้าแมวก็ไม่กล้าเข้าบางบ้านนะหมาก็มาแมวก็มาตัวหนึ่งเอาข้าวให้กินมันก็ไปชวนเพื่อนมาอีกนะมันก็ใจดีนะมันมีพักพวกมันก็ไปชวนบอกมาอยู่บ้านนี้เหอะเขาให้กินข้าวเขาไม่ตีอะไรเงี้ยเจ้าของบ้านก็ตั้งใจไม่เลี้ยงหรอกนะในบ้านมีแมวตั้งหลายตัวไม่เลี้ยงหรอกนะไม่ให้เข้าบ้านอะไรเงี้ยมันก็มาอยู่หน้าบ้านผอมๆหิวให้มันสักหน่อยสงสารมันนะต่อไปมันก็กลัวเราลำบากต้องเดินไปให้หน้าบ้านมันย้ายมาอยู่ในบ้านนะเนี่ยสัตว์เขารู้จักทำความดีลดภาระของคนนะเข้ามาอยู่อะไรนี้บ้านเลยเต็มไปด้วยแมวเต็มไปด้วยหมาแต่เราต้องรู้จักประมาณนะต้องรู้จักประมาณบางคนนะเมตตานะเก็บหมามาเลี้ยงเต็มเลยสุดท้ายผัวเมียตีกันทนไม่ไหวหลายแห่งนะที่รับเลี้ยงหมาสุดท้ายไปไม่รอดค่าใช้จ่ายมหาศาลเลยแต่ว่าคนเห็นว่าคนนี้ใจดีเลี้ยงหมาเอาหมามาให้เรื่อยๆเลยไม่รู้จักจบจากสิ้นนะค่าใช้จ่ายเยอะแยะค่าตอนหมาค่าฉีดยาค่าอาหารคอยอาบน้ำค่าที่อยู่ที่อาศัยมีค่าใช้จ่ายทั้งนั้นนะงั้นเวลาเมตตาก็ต้องมีประมาณนะอย่าถึงขนาดเมตตาไม่มีประมาณต้องมีอุเบกขาเหมือนกันช่วยได้แค่นี้แหละเนี่ยอุเบกขามันอยู่ตรงนี้นะเมตตาเต็มที่แล้วมันได้แค่นี้ก็อุเบกขาแล้วล่ะเราช่วยสัตว์โลกทุกตัวไม่ได้ช่วยได้บางตัวก็ยังดีกว่าไม่ช่วยอย่างที่วัดนั้นจะมีประตูทั้งหลายชั้นกันหมาเข้ามานะพวกหมาเข้ามานะมันสร้างปัญหาเยอะมันมาไล่กัดสัตว์ในนี้มากัดสัตว์เคยอยู่สบายอย่างไก่เคยนี่เดินเพลิดเพลินนะไก่ป่าทั้งนั้นเลยนะเนี่ยไม่มีใครเลี้ยงนะเป็นไก่ป่าแต่มาอยู่จนเชื่องนะเพราะว่ามันร่มเย็นมันได้รับความเมตตามันก็มาสัตว์ป่าเนี่ยมาอยู่ในวัดนี่เยอะแยะเลยนี่อย่างหมาหลุดเข้ามาแล้วมันก็กินหมดนะเจออะไรมันก็ฆ่าสัตว์เลยกันไว้ไม่ให้มันเข้ามานี่บางคนชอบเอาหมาเอาแมวมาปล่อยหลวงพ่อก็บอกแจกต่อไปที่อื่นนะเอามาเนี่ยไม่รอดโอกาสรอดเนี่ยต่ำมากเลยที่นี่คือป่าไม่ใช่บ้านคนที่สัตว์เลี้ยงจะมาอยู่ได้สัตว์บ้านอยู่ที่นี่ไม่รอดหรอกสัตว์ที่กินเนื้อเนี่ยเยอะเลยทั้งงูทั้งเหี้ยนะสารพัดทั้งนกบางตัวร้ายนะไม่น่าดูเลยอย่างนกขุนแผนนะสวยมันเห็นนกพิราบมีลูกนกพิราบเนี่ยพอแม่นกพิราบไม่อยู่นะมันบุกเลยมันไปเจาะท้องเขานะลากไส้ออกมากินนะเนี่ยสัตว์มันเบียดเบียนกันอย่างนี้นะ
หลวงพ่อก็พยายามให้ระบบนิเวศมันพอดีมันสมดุลกันสัตว์กับสัตว์มันจัดการกันเองอะไรเงี้ยไม่เป็นไรแต่ว่าคนเอาสัตว์มาเพิ่มสัตว์สายพันธุ์หนึ่งมากเกินไปเนี่ยกระทบระบบนิเวศแล้วสัตว์อื่นอยู่ไม่ได้ถึงบอกอย่าเอาหมาเอาแมวมาปล่อยไม่ใช่ความเมตตานะแต่มันคือความไม่รับผิดชอบนะความไม่รับผิดชอบของเรานะพยายามฝึกนะฝึกมองคนอื่นมองสัตว์อื่นด้วยความปรารถนาดีด้วยความรู้สึกเป็นมิตรไปลองทดสอบดูนะมองคนข้างๆเราอะไรเงี้ยแต่มีข้อต้องระวังนะมองไปมองมาปิ้งปิ้งปิ้งไปรักเขาซะแล้วนะเมตตาอาจจะเปลี่ยนเป็นราคะได้ต้องระวังกรุณาเนี่ยอาจจะเปลี่ยนเป็นโทสะนะอย่างเห็นหมาเห็นแมวลำบากนะสุดท้ายหงุดหงิดนะมันเยอะเกินไปชักหงุดหงิดนะกรุณากลายเป็นโทสะนะมุทิตายินดีที่คนอื่นเขาได้ดีกลายเป็นขี้อิจฉาขึ้นมาก็ได้นะมึงดีเกินไปนะอุเบกขากลายเป็นไม่อุเบกขาก็มีงั้นอย่างเราจะเมตตาเจริญเมตตาอะไรนะต้องระวังโดยเฉพาะพวกพระนะเจริญเมตตาแล้วทั้งผู้หญิงผู้ชายมันจะมาจีบนะยุคนี้ผู้ชายเขาไว้ใจไม่ได้นะเมื่อก่อนเนี่ยมีแต่ผู้หญิงว่าเป็นอันตรายกับพรหมจรรย์เดี๋ยวนี้ผู้ชายก็เป็นนะเมตตามากๆต้องระวังประกอบด้วยสติปัญญาแค่ไหนพอดีแล้วชีวิตก็จะร่มเย็นไม่เร่าร้อนไปตามข่าวการเมืองข่าวโควิดก็เบื่ออยู่แย่แล้วเดี๋ยวต่างชาติเอาเชื้อมาแพร่มาเยอะแยะเลยแล้วก็เอาเชื้อมาเยอะแยะเลยอย่างเงี้ยเป็นภาระทำให้เราหวาดระแวงอะไรเงี้ยทำให้เราเครียดทำให้เราเสียเงินเสียทองต้องไปดูแลรักษาอะไรเงี้ยโมโหโมโหถ้าเราเป็นคนต่างชาตินะเราก็อยากลี้ภัยมาเมืองไทยนะเมื่อก่อนนี้นะก่อนที่โควิดจะระบาดมากนะมีผู้หญิงคนหนึ่งนะมาที่เนี่ยมาฟังธรรมอะไรเงี้ยบอกว่าจะอยู่สักช่วงหนึ่งอีกวันหนึ่งมาบอกแม่โทรมาตามแล้วบอกตอนนี้โควิดระบาดให้รีบกลับอังกฤษด่วนนะเมืองไทยไว้ใจไม่ได้ตอนนี้ทั้งแม่ทั้งลูกคงรู้แล้วล่ะนะว่าที่ไหนดีงั้นเรามองนะมองเขาด้วยความเมตตาสงสารด้วยความเป็นมิตรชีวิตเราจะร่มเย็นชีวิตที่ร่มเย็นมีความสงบสุขภาวนาง่ายเราได้สมาธิแล้วเราก็เจริญปัญญาอย่างคนมีเมตตาเนี่ยไม่ทำผิดศีล5นะไปทุบเขาไปตีเขาไปขโมยเขาไปเป็นชู้กับเขาอะไรเนี่ยเพราะไม่มีความเมตตาต่อคนอื่นนะไปโกหกหลอกลวงเขาไปด่าเขาเนี่ยเพราะไม่เมตตาต่อคนอื่นไม่ไปกินเหล้าเมายาอะไรเนี่ยไม่เมตตาต่อตัวเองนะงั้นถ้าเรามีเมตตานะเราก็มีศีลนะมีศีลเมตตาตัวเองเมตตาคนอื่นเรามีสมาธิใจร่มเย็นสงบสุขเราก็เจริญปัญญาโลกนี้นะมันไม่มีเขามีเราหรอกนะเอาเข้าจริงมันก็เหมือนกันมันเป็นเพื่อนร่วมทุกข์กันเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นใครๆเกิดก็ต้องตายใครๆเกิดก็ต้องเจ็บใครๆเกิดแล้วก็ต้องพลัดพรากจากคนที่รักจากสิ่งที่รักอะไรเงี้ยแม้แต่ตัวเราเองก็เป็นอย่างเดียวกันนั้นดูลงไปชีวิตเรามีแต่ความไม่เที่ยงมีแต่ความเป็นทุกข์มีแต่การที่ควบคุมบังคับอะไรไม่ได้จริงนี่คือการเจริญปัญญาแล้วนะเห็นเลยร่างกายจิตใจเราเต็มไปด้วยของไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวเราเป็นแค่วัตถุเช่นเดียวกับวัตถุสิ่งของอื่นๆนั่นแหละอย่างเหมือนจิตเข้าไปแยกขี้หมานะเป็นธาตุร่างกายเนี่ยแยกออกไปก็เป็นธาตุเสมอกันนะเหมือนกันหมดนะไม่มีตัวตนไม่มีเราไม่มีเขาโลกนี้เสมอภาคกัน
ไม่ต้องรักไม่ต้องเกลียดอะไรมีแต่กระแสของความเมตตาขึ้นมาแทนที่แล้วฝึกอย่างนี้นะเจริญได้นะทั้งศีลทั้งสมาธิทั้งปัญญาค่อยๆฝึกไปวันนี้สมควรแก่เวลาหมายเลข40ค่ะโยมภาวนาโดยดูหลงกับรู้สึกว่าสติไวขึ้นบ้างขอหลวงพ่อโปรดชี้แนะค่ะดีขึ้นแล้วแหละนะแต่มันยังติดเพ่งบ้างยังมีเพ่งเวลาเพ่งใจมันอึดอัดการเพ่งเนี่ยเป็นการกระทำกรรมการทำงานของจิตนี่เรียกว่ากรรมผลคือความอึดอัดความแน่นเป็นตัวทุกข์เป็นวิบากเวลาละเนี่ยละที่ตัวกรรมตัววิบากไม่ได้ต้องไปละที่ตัวเหตุของมันคือกิเลสนะเราอยากสงบอยากดีอยากมีสติตลอดเวลาอะไรเนี่ยถ้าเราเห็นใจที่อยากปั๊บความอยากดับเนี่ยนะการเพ่งจะดับพอการเพ่งดับเนี่ยทิ้งเวลาไว้ช่วงหนึ่งนะความอึดอัดนั้นจะดับความอึดอัดในใจไม่ดับทันทีนะมันเป็นตัววิบากต้องใช้นี่ก่อนค่อยๆเฟดลงไปค่อยๆสลายไปของโยมยังมีเพ่งบ้างแต่ดีขึ้นเยอะแล้วล่ะใจมันโปร่งใจมันสบายขึ้นรู้สึกไหมนะทำได้ถูกแล้วล่ะไปฝึกต่อสิ่งที่ต้องระวังอีกจุดหนึ่งก็คือจิตมันชอบออกมากว้างๆโล่งๆอยู่ข้างนอกนะพยายามหายใจแล้วรู้สึกตัวไปไม่ดึงจิตนะหายใจเฉยๆหายใจด้วยใจที่ปกติเดี๋ยวจิตจะกลับเข้ามาเองพอจิตมันเข้ามาเราจะรู้เลยว่าโอ้ยตะกี้นี่จิตอยู่ข้างนอกนะจิตไม่ตั้งมั่นจิตไม่ตั้งมั่นไม่มีทางเจริญปัญญาได้จริงนะงั้นเราสังเกตจิตใจถ้าจิตใจเราออกแบบเนี้ยอย่างเมื่อกี้ไหลไปคิดเนี้ยนะอย่างนี้เรียกว่าจิตไม่ตั้งมั่นมันไหลไปมันไหลไปคิดบางทีไหลไปว่างๆอยู่ข้างนอกนะอยู่ตั้งนานว่างๆอยู่งั้นอันนั้นจิตก็ออกนอกเหมือนกันงั้นเราก็พยายามอยู่กับกรรมฐานของเราหายใจเข้าพุทหายใจออกโทอะไรเงี้ยไม่บังคับว่าจิตต้องสงบเดี๋ยวมันสงบเองมันเข้าบ้านเองพอเข้าบ้านแล้วคราวนี้ก็ดูกายไปกายก็ไม่ใช่เราดูจิตจิตก็ไม่ใช่เราดูไปเรื่อยๆนะหมายเลข76ค่ะภาวนามานานมากแล้วค่ะคิดว่าควรส่งการบ้านหลวงพ่อบ้างยังพยายามภาวนาตลอดเวลาค่ะไม่เห็นจริงเลยที่ว่าภาวนาตลอดเวลาฮะจิตใสล็อกแรกอยู่ดูออกเปล่านะให้มีสติรู้ทันนะสังเกตไปถ้าเราภาวนาเนี่ยจิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกจิตใจเคลื่อนไหวเนี่ยสายไปสายมาคอยรู้สึกไว้นะนั่นแหละถึงจะเรียกว่าเราภาวนาจริงๆถ้าเราบังคับตัวเองให้นิ่งๆอยู่อย่างเงี้ยเฉยๆอย่างเงี้ยแล้วบอกว่าภาวนาอยู่ไม่ใช่หรอกนะการภาวนาแปลว่าการเจริญภาวนาแปลว่าเจริญอะไรจะเจริญสติเจริญปัญญาจะเจริญปัญญาได้จิตต้องมีสมาธิเจริญสติได้จิตต้องไม่ขาดสติไม่หลงลืมตัวเองอย่างตอนนี้ใจไหลไปคิดใช่ไหมคิดด้วยสมองข้างขวาเงี้ยเราก็รู้ทันใจไหลไปนะใจหนีไปก็รู้เอานะที่ฝึกมันก็ดีขึ้นนะฝึกไปอดทนต้องอดทนเอาไว้แล้วก็เรียนรู้การทำงานของร่างกายจิตใจทุกวันเรียนรู้เรื่อยๆไปนะถึงเวลามาไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิเดินจงกรมอะไรก็ทำถือว่าเป็นการปฏิบัติบูชาพระพุทธเจ้านะจิตสงบก็ช่างไม่สงบก็ช่างขอให้ได้ปฏิบัตินะใช้ได้แล้วมันจะสงบเองจิตมันจะค่อยๆมีกำลังมากขึ้นจิตของคุณมันมีกำลังเพิ่มขึ้นแล้วล่ะรู้สึกไหมมันไม่เหมือนแต่ก่อนนะมันไม่มีแรงแต่แรงนี้มันยังไม่พอนะงั้นเราฝึกอีกจิตไหลแล้วรู้ทำกรรมฐานไปแล้วเวลาอยู่ข้างนอกในชีวิตประจำวันเนี้ยจิตไหลไปดูรู้ทันจิตไหลไปฟังรู้ทันจิตไหลไปคิดรู้ทัน
เวลาทำในรูปแบบเนี่ยส่วนใหญ่ไหลไปคิดนะมันไม่ได้ไหลไปดูอะไรเพราะมันไม่มีอะไรให้ดูไม่ไหลไปฟังไม่มีอะไรจะให้ฟังใช่ไหมใจมันจะหนีไปคิดคอยรู้สึกเรื่อยๆพอรู้ทันใจที่หนีคิดได้บ่อยๆนะมาอยู่ในชีวิตจริงเนี่ยเราจะเห็นใจนี้หนีตลอดเวลาเลยเดี๋ยวหนีไปดูเดี๋ยวหนีไปฟังเดี๋ยวหนีไปคิดอะไรเงี้ยทุกครั้งที่เห็นว่ามันหนีไปสมาธิเกิดหลงแล้วรู้หลงแล้วรู้ซ้ำซากเนี้ยซ้ำซากไม่ดีฟังแล้วไม่เพราะนะเรียกว่าซ้ำแล้วซ้ำอีกนะไพเราะหน่อยนะต่อไปปัญญามันจะเกิดเวลาปัญญาเกิดเนี่ยคือจิตมันเกิดความรู้ถูกความเข้าใจถูกมันเกิดของมันเองนะด้วยการที่เราเจริญปัญญาตามเห็นความเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงของกายของใจไปเรื่อยเห็นความเกิดดับของมันเรื่อยปัญญามันเกิดเองมันเกิดความรู้ถูกความเข้าใจถูกเวลาปัญญาแท้ๆเกิดเนี่ยเกิดในชั่วขณะจิตเดียวเท่านั้นนะแวบเดียวเท่านั้นปิ้งขึ้นมาเลยเข้าใจเลยนะไปทำอีกไปกำลังสมาธิยังไม่ค่อยพอหมายเลข78ค่ะช่วงนี้รู้สึกนิ่งๆไม่พัฒนาจะปฏิบัติต่อไปอย่างไรดีครับจิตมันอยู่ข้างนอกมันรู้สึกไหมมันอยู่นอกกายนะถ้าจิตอยู่นอกกายเนี่ยไม่พัฒนาหลวงพ่อเคยเป็นแล้วหลวงตามหาบัวท่านแก้ให้ ให้มาที่ว่าดูจิตนั้นดูไม่ถึงจิตแล้วต้องเชื่อเรานะเราผ่านมาด้วยตัวเองตรงนี้สำคัญมากนะอะไรๆก็สู้บริกรรมไม่ได้ท่านสอนอย่างนี้แต่หลวงพ่อไม่ชอบบริกรรมอย่างเดียวหลวงพ่อต้องหายใจด้วยหายใจเข้าพูดหายใจออกโทเนี่ยทำทุกวันทำตรงนี้ด้วยนะไม่เจริญปัญญารวดไปเลยมันจะเฉยแล้วอย่างหนึ่งเวลาเราหายใจเนี่ยอย่าบังคับใจให้นิ่งหายใจแล้วบังคับใจให้นิ่งเดี๋ยวเคยตัวจิตจะนิ่งไม่เดินปัญญาเหมือนกันหายใจไปจิตสงบก็รู้หายใจไปจิตฟุ้งซ่านก็รู้หายใจไปจิตสุขจิตทุกข์จิตดีจิตชั่วอะไรรู้ไปเรื่อยๆแต่ว่าไม่ทิ้งการหายใจในส่วนใจมันจะค่อยๆมีสมาธินะมีกำลังตั้งมั่นรู้ตื่นแล้วก็เบิกบานขึ้นมาตอนนี้ปัญหาคือใจไม่เข้าฐานสมาธิไม่ถูกอยู่ข้างนอกตรงนี้เห็นไหมมองเห็นไหมว่าใจมันอยู่ข้างนอกวิธีที่ให้มันกลับเข้ามาอย่าใช้วิธีดึงให้เข้ามาถ้าดึงเข้ามาจะแน่นนะจิตหนีไปข้างนอกเนี่ยเป็นกามสุขาริการนุโยคย่อหย่อนดึงจิตกลับเข้ามาเป็นอัตตากิลมัฏฐานุโยคทำตัวเองให้ลำบากนะหายใจเล่นๆไปหายใจเข้าพุทหายใจออกโทไปนะแล้วก็รู้ว่าจิตอยู่ข้างนอกไม่ต้องไปเชิญมันเข้ามาหรอกนะพอหายใจไปพอจิตสงบนะไอ้จิตรู้จิตที่ไปว่างๆอยู่ข้างนอกมันดับไปเองมันเกิดจิตที่ตั้งมั่นขึ้นมาแทนจิตไม่ได้มีดวงเดียวจิตเกิดดับตลอดเวลาเพราะฉะนั้นจิตที่อยู่ข้างนอกมันเกิดแล้วมันก็ดับนะแต่ว่าดับแล้วมันเกิดข้างนอกทุกทีเลยอย่างนั้นก็ไม่ดีนะเพราะฉะนั้นเราพยายามหายใจไปจนกระทั่งจิตมันอยู่กับเนื้อกับตัวเนี้ยเราก็จะเดินต่อได้ดีที่ภาวนาอยู่ดีเชียวละนะดีเหมือนหลวงพ่อเมื่อปี25เท่าไหร่วะ28นะไปทำอีกไปหมายเลข93ค่ะเวลานั่งสมาธิแล้วฟุ้งเลยใช้การแผ่เมตตาระลึกถึงบุคคลที่เราจะแผ่ให้ปฏิบัติแบบนี้ได้ไหมคะได้แต่ใจก็ยังฟุ้งอยู่นะยังไม่พอค่อยๆทำไปค่อยๆฝึกกรรมฐานไม่ใช่กรุงโรมนะไม่ใช่สร้างวันเดียวเสร็จไม่ใช่นะค่อยๆสร้างไปกรุงโรมสร้างทั้งนานแต่เวลาเผาวันเดียวเสร็จตอนสร้างนานกรรมฐานก็เหมือนกันค่อยๆทำสะสมไปเรื่อยๆเลยมีครูบาอาจารย์องค์หนึ่งนะหลวงพ่อเคยไปกราบท่านตอนนั้นท่านไม่สบายอยู่โรงพยาบาลนะเข้าไปกราบท่านแล้วไปสนทนาธรรมกับท่านเกิดปีตินะจริงๆท่านสังเวชใจท่านน้ำตาร่วงเลยน้ำตาไหลท่านก็บอกว่าท่านเป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่นนะรุ่นเดียวกันเขาพ้นทุกข์ไปหมดแล้วท่านยังไม่ได้เลยท่านเนี่ย
คล้ายๆใจมันสลดแต่ท่านบอกมาคำหนึ่งนะบอกว่าถึงตรงนี้ยังไม่ได้นะอีก100 ชาติท่านก็ไม่เลิกปฏิบัติเนี่ยหลวงพ่อลงกราบท่านเลยเราได้ธรรมะจากท่านแล้วการปฏิบัติเนี่ยท้อถอยไม่ได้นะต้องมีอธิษฐานบารมีมีความมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวตั้งใจมั่นแล้วต้องทำไม่เลิกนะยากลำบากแค่ไหนเนิ่นนานแค่ไหนก็ไม่เลิกเนี่ยตั้งใจไว้อย่างนี้เลยแล้วภาวนาของเราไปอดทนของเราไปมันก็ค่อยๆดีขึ้นเองแหละไม่ดีปุบปับหรอกถ้าดีปุบปับทุกคนนั่งบรรลุพระอรหันต์หมดแล้วไปฝึกอีกไปที่ฝึกอยู่ใช้ได้นะดีใจมันค่อยๆมีกำลังขึ้นมาแล้วล่ะหมายเลข118ค่ะฟังหลวงพ่อมาประมาณ2 เดือนแล้วจาก YouTube เห็นจิตทุกข์สุขเฉยๆเกิดดับสลับกันอยู่ตลอดรู้เห็นสภาวะที่โกรธหงุดหงิดเสียใจตามที่มันเกิดคือเกิดแล้วรู้หลังๆเริ่มรู้สภาวะที่มันมีความสุขด้วยต่อมาประมาณ2 สัปดาห์ที่แล้วพอรู้ว่าโกรธแล้วก็รู้สึกว่าไม่ยินดีอยากหายแต่ไม่หายมันแน่นๆก็เลยสงสัยมันนานเกินไป หันมาพุทโธและดูกายแทนรู้สึกถึงชอบดูกายกว่าดูจิตและเห็นสภาวะที่เกิดที่จิตจากการดูกายด้วยและเห็นว่ากายจิตและอารมณ์ต่างๆมันคนละอันกันโยมปฏิบัติถูกไหมคะถูกแต่จิตไม่ตั้งมั่นนะตอนเนี้ยจิตไม่เข้าบ้าน แล้วก็อย่าไปบังคับจิตที่เห็นนะเห็นถูกแล้วล่ะเวลาเราดูจิตเนี่ยอยู่ๆไปดูจิตบางทีดูไม่ออกนะดูกายไปดูกายแล้วเราจะเห็นจิตนะเห็นเองไม่ต้องเจตนาเห็นหรอกหลวงปู่สุวัตท่านเคยเล่าให้หลวงพ่อฟังนะท่านไปเรียนกับหลวงปู่มั่นนะหลวงปู่มั่นสอนนะดูจิตได้ให้ดูจิตดูจิตไม่ได้ให้ดูกายดูจิตไม่ได้ดูกายไม่ได้ทำสมถะทำสมถะเพื่อให้มีแรงขึ้นมาเจริญปัญญานะแล้วก็การดูกายเนี่ยก็จะเห็นจิตดูจิตก็จะเห็นธรรมท่านสอนทำนองนี้แหละภาษาไม่เป๊ะหรอกนะแต่ว่าเนื้อหาเป็นอย่างนี้เมื่อเรารู้สึกกายไว้เอากายเป็นวิหารธรรมดูกายได้ชัดกว่าจิตเมื่อเอากายเป็นวิหารธรรมไว้แล้วมันเห็นจิตเองไอ้ที่ทีแรกดูจิตได้เพราะเริ่มแรกมันดูไม่เป็นมันดูซื่อๆไม่มีลวดลายอะไรก็เลยดูถูกนี่พอดูเป็นก็เลยจงใจดูคราวนี้ดูไม่ถูกแล้วดูด้วยความโลภใจมันก็แน่นๆอึดอัดไปหมดแล้วใจมีความโลภมีความอยากนั่นแหละมันก็จะเพ่งแล้วก็อึดอัดงั้นเรามาดูกายของเราก็ได้นะดูกายแล้วก็ไม่ได้เพ่งกายนะถ้าเพ่งกายก็ไม่เกิดปัญญาถ้าเพ่งกายเดี๋ยวกายก็ใสไปทั้งตัวเลยกลายเป็นแก้วนะไม่จำเป็นเราดูกายไปกายเคลื่อนไหวรู้สึกไปเดี๋ยวพอจิตมันเคลื่อนไหวมันก็เห็นเองแหละแล้วไม่ว่าทั้งกายหรือจิตล้วนแต่ของถูกรู้ถูกดูทั้งหมดนะไม่มีตัวเราตรงไหนนะดีแล้วล่ะไอ้ที่พูดมาเนี่ยมีการเจริญปัญญาอยู่เยอะแล้วนะตัวที่ขาดคือสมาธิเท่านั้นแหละนี่เจริญปัญญาโดยสมาธิไม่พอนะเดี๋ยววิปัสสนูจะเข้างั้นเราเพิ่มสมาธิขึ้นเนี่ยป้องกันไม่ให้เกิดวิปัสสนูกิเลสหมายเลข129ค่ะได้ติดตามธรรมหลวงพ่อมาได้3 ปีโดยเริ่มจากการอ่านหนังสือและดูไลฟ์ผ่านทาง Facebook โดยส่วนตัวเป็นคนชอบคิดรู้สึกจิตไหลไปคิดตลอดเวลาเริ่มปฏิบัติในรูปแบบโดยเริ่มจากการดูจิตวันละ20 นาทีตอนแรกพยายามทำจิตให้สงบโดยการบริกรรมพุทโธให้จิตจับอยู่ที่ลมหายใจแต่เมื่อผ่านไปสักพัก
ก็รู้สึกจิตไหลไปคิดเอง บางทีก็จะมีความทรงจำผุดขึ้นมาโดยไม่ได้ตั้งใจ เมื่อรู้สึกตัวก็จะพยายามนำจิตกลับไปจับอยู่ที่ลมหายใจอีก แต่พอผ่านไปไม่นานจิตก็จะไหลกลับไปคิดอีก ลองสังเกตดูว่าถ้าจะไม่ให้จิตไหลไปจะต้องหาสิ่งให้จิตจับเช่นการจ้องมองสิ่งของและรู้สึกว่าจิตจะเพ่งและรู้สึกแน่นๆเลยเน้นการดูจิตเป็นหลักอยากรบกวนหลวงพ่อตรวจสอบการปฏิบัติและแนะนำวิธีการปฏิบัติที่เหมาะสมกับพื้นฐานจิตด้วยครับจิตมันช่างคิดเราก็ดูจิตเอานะการดูจิตไม่ใช่ดูให้จิตนิ่งแต่ดูว่าจิตไหลแล้วรู้ไหลแล้วรู้ไปเรื่อยๆไม่ได้บังคับว่าต้องนิ่งนะเพราะฉะนั้นกลัวจิตไหลแล้วรักษาจิตให้นิ่งอันนี้ผิดนะจะไม่เกิดปัญญาหรอกได้สมาธินิ่งๆเฉยๆเราทำกรรมฐานไปเช่นหายใจเข้าพุทออกโทอะไรก็ได้นะแล้วพอจิตมันเคลื่อนเราเห็นจิตมันเคลื่อนเราเห็นนะซ้อมอย่างนี้เรื่อยๆนะซ้อมมีกรรมฐานอันหนึ่งที่เราถนัดไม่ได้ทำกรรมฐานเพื่อให้จิตสงบแต่ทำกรรมฐานเพื่อจิตไหลแล้วรู้ไหลแล้วรู้ไปแล้วต่อไปเวลาอยู่ข้างนอกเนี่ยมันจะไหลเดี๋ยวก็ไหลไปดูไหลไปฟังไหลไปดมกลิ่นไหลไปลิ้มรสไหลไปรู้สัมผัสที่กายไหลไปคิดนึกที่ใจนะไหลแล้วเราเคยฝึกที่จิตไหลแล้วรู้เนี่ยพอไหลทางไหนก็ตามมันรู้เองตรงนั้นสติตัวจริงเกิดแล้วสติอัตโนมัติเกิดแล้วพอสติอัตโนมัติเกิดนะใจก็ตั้งมั่นขึ้นเองสมาธิอัตโนมัติก็เกิดเนี่ยฝึกเรื่อยๆไปปัญญาอัตโนมัติมันจะเกิดนะคือไม่ได้เจตนาเห็นไตรลักษณ์มันเห็นของมันเองว่ากายนี้ใจนี้เป็นไตรลักษณ์โลกทั้งโลกนี้ก็เป็นไตรลักษณ์อะไรๆก็เป็นไตรลักษณ์นะถ้าฝึกจนกระทั่งสติอัตโนมัตินะศีลสมาธิปัญญาอัตโนมัตินะยังไงวิมุตติก็เกิดยกเว้นมีอนันตริยกรรมฝ่ายชั่วอย่างอนันตริยกรรมฝ่ายชั่วที่ฆ่าพ่อฆ่าแม่อะไรอย่างเงี้ยอนันตริยกรรมฝ่ายดีก็มีนะอยากเป็นพระพุทธเจ้าอะไรเงี้ยอยากสร้างบารมีพวกนี้ก็เลยไม่ตัดสติหรือติดฌานติดฌานสมาบัติเนี่ยเป็นอนันตริยกรรมฝ่ายดีงั้นเราค่อยๆภาวนาไปใจเราฟุ้งซ่านเก่งทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งเป็นเครื่องรู้ไม่ใช่เครื่องบังคับจิตให้นิ่งนะเป็นแค่เครื่องสังเกตจิตเท่านั้นเพราะฉะนั้นเราพุทโธอยู่อย่างเงี้ยจิตอยู่กับพุทโธเราก็รู้จิตหนีไปก็รู้จิตกลับมาอยู่นี่ก็รู้เวลาที่จิตหนีไปเนี่ยอย่าดึงคืนส่วนใหญ่นักปฏิบัตินั้นไม่เข้าใจจะดึงจิตที่หลงคืนมาในความเป็นจริงแล้วจิตมีจำนวนมหาศาลเกิดดับสืบเนื่องตลอดเวลาจิตหลงก็ดวงหนึ่งจิตรู้ก็ดวงหนึ่งงั้นไม่ต้องไปหวงแหนให้จิตหลงนะเราไม่ต้องไปดึงคืนมานะเพราะฉะนั้นเวลาจิตหลงไปแล้วเรารู้สึกตัวว่าจิตหลงนะจิตหลงมันดับจิตรู้มันเกิดอัตโนมัติแล้วไม่ต้องไปเอาคืนถ้าเอาคืนแล้วแน่นนะใจจะแน่นๆเลยไปทำผิดแล้วนะที่ฝึกอยู่ดีนะจุดอ่อนก็คือฟุ้งซ่านเท่านั้นแหละเพราะงั้นทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งให้จิตมีบ้านอยู่แล้วมันก็ไปต่อได้หมายเลข151ค่ะระหว่างวันรู้สึกตัวได้บ่อยขึ้นแต่ยังรู้สึกว่าไม่มีกำลังในการปฏิบัติขอคำแนะนำจากหลวงพ่อด้วยครับอย่างร่างกายเราเนี่ยนะกว่ามันจะแข็งแรงเนี่ยเราก็ต้องเอ็กซ์ไซส์นะอย่างคนไม่เอ็กซ์ไซส์เนี่ยจะเริ่มเอ็กซ์ไซส์ก็ใช้เวลาเหมือนกันการภาวนาก็เหมือนกันจิตใจเนี่ยมันไม่มีแรงเพราะมันฟุ้งซ่านมาตลอดชีวิตจะทำให้มีแรงขึ้นมาก็ใช้เวลาอย่างพวกพระมาบวชอยู่กับหลวงพ่อเนี่ยใช้เวลาเป็นเดือนเลยนะในการฝึกในเพศของพระเนี่ยใช้เวลาเป็นเดือนเลยบางองค์หลายเดือนเลยบางองค์ตั้งหลายปีเลยนะกว่ามันจะขึ้นมาใจมันมีกำลังมีแรงมากขึ้น
นี่กำลังเลยยังไม่พอเพราะว่ายังปฏิบัติไม่พอนะปฏิบัติไปเรื่อยๆอย่ารีบร้อนนะอย่าทำเพราะโลภนะทำเพราะโลภไม่มีแรงหรอกเพราะพลังงานนี้เอาไว้ใช้โลภหมดเลยไม่มีแรงสักทีนะทำไปด้วยใจปกติธรรมดาอย่างนี้แหละกำลังมันจะมากขึ้นนะจิตมันจะตั้งมั่นเด่นดวงขึ้นมาเหมือนครูบาเนี่ยจิตเขาตั้งขึ้นมาแล้วเนี่ยมีเรี่ยวมีแรงนี่หลายองค์นะดูดีหลายองค์ก็ยังไม่ได้เรื่องนะให้บอกไหมว่าองค์ไหน ค่อยๆฝึกนะค่อยๆสะสมไปแล้วใจมันจะมีกำลังตั้งมั่นเด่นดวงขึ้นมาพอใจมันตั้งมั่นแล้วใจก็เป็นผู้ดูอะไรดูร่างกายที่เคลื่อนไหวดูจิตใจที่เคลื่อนไหวดูแล้วเห็นอะไรดูแล้วเห็นไตรลักษณ์ไม่ใช่เห็นกายไม่ใช่เห็นจิตนะดูเพื่อให้เห็นไตรลักษณ์เห็นไตรลักษณ์แล้วจะได้อะไรเห็นไตรลักษณ์ไปเรื่อยๆแล้ววิมุตติมรรคผลมันจะเกิดนะงั้นฝึกไปตอนนี้จิตไม่ตั้งมั่นก็ฝึกไปหมายเลข155คนสุดท้ายค่ะไม่ได้ส่งการบ้านมา5 ปีครั้งก่อนหลวงพ่อบอกว่าจิตไม่ถึงฐานก็พยายามเพียรภาวนามาเรื่อยมีภาระที่ต้องดูแลพยาบาลแม่ที่ป่วยติดเตียงจนท่านจากไปใจสลดสังเวชกับสังขารของคนเราปัจจุบันภาวนาพุทโธบางครั้งก็รู้กายสลับกับรู้จิตพยายามรักษาศีลให้ครบอยากถามหลวงพ่อที่ปฏิบัติอยู่ในปัจจุบันมีสิ่งใดที่ต้องปรับปรุงเพื่อให้การภาวนาก้าวหน้าต่อไปเวลาเราภาวนานะถ้าความรู้สึกหรืออารมณ์ใดๆมันแทรกเข้ามามันมาครอบงำจิตใจเราได้เนี่ยให้เรารู้ทันนะเพราะงั้นเราจะเห็นอารมณ์โดยจิตไม่เข้าไปคลุกกับอารมณ์ค่อยฝึกไปเรื่อยๆนะเฝ้ารู้ไปเห็นอารมณ์ทั้งหลายมาแล้วก็ไปมาแล้วก็ไปถ้าไปคลุกกับมันนะมันก็จะเกิดยินดีในอารมณ์อย่างนี้ยินร้ายในอารมณ์อย่างนี้นะเนี่ยค่อยๆสังเกตไปดูออกไหมใจมันยังไม่ค่อยเป็นกลางมันยังชอบอันหนึ่งเกลียดอันหนึ่งไปเรื่อยๆดูออกไหมตรงนี้นั่นแหละสังเกตไปเรื่อยๆนะมันชอบอันนี้ก็รู้มันเกลียดอันนี้ก็รู้นะค่อยๆฝึกไปพอใจมันตั้งมั่นใจมันเป็นกลางนะเดี๋ยวปัญญาแท้ๆมันก็เกิดที่ฝึกอยู่ใช้ได้นะดีแต่บางครั้งอารมณ์ยังครอบจิตอยู่ค่อยๆดูค่อยๆฝึกไปแต่เราไม่เพ่งแบบตอนนี้นะถ้าเพ่งมันจะแน่นรู้สบายๆรู้อย่างสบายๆทำกรรมฐานไปพอใจมันหลงไปคิดก็รู้ใจมันพยายามบังคับตัวเองก็รู้อย่างขนาดนี้มันบังคับตัวเองก็รู้ค่อยๆรู้ไปนะค่อยๆฝึกอีกเดี๋ยวทักษะเรามากขึ้นก็ถูกมากขึ้นแหละค่อยๆฝึกดีแล้วล่ะอนุโมทนาหมดแล้วเหรอหมดแล้วก็เชิญทางใครทางมันนี่แหละเรียกว่าเอกายนามัคนะทางสายเอกทางสายเดียวทางของท่านผู้เป็นเอกคือทางของพระพุทธเจ้าทางที่ต้องเดินคนเดียวตัวใครตัวมันทางที่เดินครั้งเดียวไปแล้วไม่มีย้อนกลับนี่แหละเรียกเอกายนามัคคือสติปัฏฐานสี่นี่แหละคือเอกายนามัคก็มีสติรู้กายมีสติรู้ใจฝึกไปวันพรุ่งนี้หลวงพ่อจะเทศน์นะชั่วโมงหนึ่ง9 โมงถึง10 โมงเหมือนถึงตอนเนี้ยนะแล้วก็ไม่มีตรวจการบ้านของผู้ช่วยสอนนะพวกนี้จะต้องใช้พื้นที่นิมนต์หลวงปู่สุจินมาตอนนี้ท่านต้องระดับหลวงปู่แล้วเรียกหลวงพี่เรียกหลวงพ่อมันน่าเกลียดนะเรียกตีตนเสมอนะพรุ่งนี้เราหลวงพ่อแหละจะส่งน้ำหลวงปู่นะพวกเราจะร่วมส่งน้ำก็ได้คนที่จองวันนี้นะ
พรุ่งนี้จะมาส่งอีกก็ไม่ว่านะก็แต่ต้องวัดไข้ก่อนเข้านะเดี๋ยวเอาเชื้อมาติดท่านแล้วใส่แมสด้วยนะเพราะท่านมาจากแม่สอดนะคราวนี้ไม่ลืมแมสแน่นะพวกนี้เลยผู้ช่วยสอนไม่ได้สอนนะพระคันตุกะเนี่ยหลวงพ่อไม่ได้สอนไม่มีเวลาแต่ต้องดูแลพระเถระนะเชิญบูชาผู้ควรบูชานะเป็นมงคลนะเป็นมงคลเชิญไปได้